ช่องพิกคิทเช่นสวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปซื้อเนื้อที่แมคโครกันค่ะเมนูวันนี้ก็จะเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นยาจีนค่ะวันนี้เราก็จะใช้เนื้อส่วนแก้มแล้วก็เศษเนื้อที่ติดมันนะคะเสียดายค่ะวันนี้ไม่มี3ชั้นขั้นตอนแรกเราก็จะล้างเนื้อก่อนนะคะใช้เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะเนื้อวันนี้ได้รวมๆมาก็5กิโลนะคะรวมกับเครื่องในด้วยนิดหน่อยค่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อส่วนแก้มค่ะจะชิ้นใหญ่เดี๋ยวเราค่อยหั่นกันนะคะเศษเนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะยิ่งเป็นเนื้อส่วนที่ติดมันยิ่งอร่อยค่ะในการล้างดับคาวเนื้อเราจะใส่เกลือลงไปค่ะหรือว่าเพื่อนๆจะเพิ่มเติมเป็นน้ำส้มสายชูลงไปด้วยก็ได้นะคะหลังจากนั้นก็ล้างน้ำเปล่าทิ้งสัก 2-3 น้ำนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเทศที่เราจะใช้ค่ะเป็นชุดยาจีนชุดต้มตุ๋นค่ะเดี๋ยวเราจะเอาพวกเครื่องเทศนี้ไปคั่วไฟก่อนนะคะใช้เครื่องเทศตุ๋นยาจีน2ชุดค่ะพริกชวงเจีย2ช้อนโต๊ะพริกไทยดำ2ช้อนโต๊ะแล้วก็ลูกผักชี1ช้อนโต๊ะนะคะนำมาคั่วไฟให้หอมค่ะพอเกิดควันแบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะได้แล้วเราก็มาใส่ถุงผ้านะคะกระเทียมเราจะใช้ครึ่งถ้วยค่ะใช้ทั้งกระเทียมจีนและกระเทียมไทยอันนี้เป็นเม็ดเกากี้ค่ะที่มากับชุดตุ๋นยาจีนใส่ข่าลงไป2ชิ้นนะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องยาจีนที่เราไปคั่วเมื่อสักครู่ค่ะใส่รากขึ้นช่ายประมาณ2รากผักชีอีก 4-5 รากนะคะใส่ลงไปในถุงผ้ารวมกันเลยค่ะมัดเตรียมไว้ก่อนนะคะขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะเราจะต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไป1ช้อนโต๊ะในขณะที่น้ำยังไม่เดือดเราใส่เนื้อลงไปได้เลยค่ะตอนนี้เราจะต้มทิ้งฟองไปก่อนนะคะใช้เวลาในการต้มประมาณ10นาทีค่ะน้ำที่ต้มเราจะไม่ใช้ค่ะเททิ้งให้หมดเลยล้างฟองและเศษเลือดออกด้วยนะคะเมื่อนำไปต้มซุปแล้วจะทำให้น้ำซุปใสค่ะทีนี้ก็มาหั่นเนื้อกันแต่ว่าไม่ต้องหั่นชิ้นเล็กมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหดลงอีกนิดนึงค่ะเราใช้เนื้อทุกส่วนรวมกันเป็นจำนวน5กิโลนะคะเราก็จะใช้น้ำ5ลิตรในการต้มค่ะใส่เกลือลงไป2ช้อนโต๊ะน้ำตาลมะพร้าว80กรัมซอสฝาเขียว6ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวาน5ช้อนโต๊ะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสเนื้อนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะคนส่วนผสมให้ละลายค่ะแล้วเราก็ใส่ใบเตยกับหอมใหญ่1ลูกลงไปนะคะตามด้วยยาจีนที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำยังไม่เดือดเราก็สามารถใส่เนื้อลงไปได้เลยนะคะปิดฝาตุ๋นไว้เป็นเวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งถึง3ชั่วโมงค่ะถ้ามีฟองเราก็ตักฟองทิ้งด้วยนะคะเราต้มเป็นเวลา2ชั่วโมงแล้วนะคะทีนี้เรามาใส่ขอบกระด้งลงไปค่ะขอบกระด้งจะใช้เวลาในการตุ๋นให้เปื่อยไม่นานนะคะเราก็เลยจะใส่ในช่วงครึ่งชั่วโมงหลังค่ะรวมแล้วเวลาก็2ชั่วโมงครึ่งค่ะในการตุ๋นเปื่อยได้ที่แล้วเราก็นำถุงยาจีนออกเลยค่ะน้ำมันจะงวดลงนะคะเราสามารถเพิ่มเติมน้ำลงไปได้อีก1ลิตรค่ะผักที่กินคู่กันกับเนื้อตุ๋นก็จะมีถั่วงอกกับผักบุ้งจีนนะคะเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะสูตรนี้รับรองไม่ผิดหวังค่ะใครจะใช้เนื้อส่วนอื่นก็ตามที่ชอบเลยนะคะแต่ที่แนะนำก็จะเป็นเศษเนื้อติดมันหรือไม่ก็เนื้อ3ชั้นค่ะยิ่งเก็บข้ามวันจะทำให้กลิ่นเนื้อชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิมค่ะเหมือนขาหมูพะโล้ค่ะเขาถึงบอกว่ายิ่งเก็บข้ามวันยิ่งอร่อยโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวและขึ้นฉ่ายค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูเนื้อตุ๋นยาจีนเอาไปลองทำดูนะคะ
ตอนต้มเนื้อตุ๋นลืมใส่ลูกชิ้นค่ะอันนี้เรามาเพิ่มเติมทีหลังลูกชิ้นของนำชัยมีขายในแมคโครอร่อยมากเลยนะคะลองไปหาซื้อดูค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ